อยตัวกิจกรรม วันนี้มาอยู่ ฟัน ที่ รัน5 กิโลเมตรกันแล้วครับ ลานคนเมืองค่ะ มาดูกันว่าใครจะเข้า ไปครับ คนแรก 9ด้วยครับ 5 กิโลเมตร นี่เตรียมตัวไปร้านกัน